สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้จะมาชวนทำโดนัทน้ำตาลเนื้อนุ่มฟูนวดแค่10 นาทีค่ะโดนัทสูตรนี้ทำไม่ยากนะคะจะทำทานเองทำแจกหรือทำเป็นอาชีพเพื่อสร้างรายได้ก็สามารถทำได้ง่ายๆที่บ้านค่ะอัตราส่วนและปริมาณส่วนผสมกดดูได้ตามที่ลูกศรชี้เลยนะคะก่อนจะไปดูวิธีทำอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะเริ่มแรกเรามาผสมของเหลวกันก่อนค่ะผสมนมสดน้ำตาลทรายเกลือและไข่เข้าด้วยกันค่ะไข่จะใช้เป็นไข่เบอร์2นะคะเพื่อนๆจะใช้เบอร์อื่นก็ได้ค่ะจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะคนส่วนผสมจนเข้ากันดีแล้วต่อไปเราก็จะใส่ยีสต์ค่ะใส่ยีสต์ลงไปแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะจากนั้นก็ให้เราใส่แป้งลงไปเลยค่ะจะใช้เป็นแป้งขนมปังนะคะเพื่อนๆจะใช้แป้งอเนกประสงค์ก็ได้ค่ะจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยพายยางนะคะพอคนเข้ากันดีเราก็จะนวดด้วยมือค่ะนวดด้วยมือแค่พอเข้ากันให้ส่วนผสมจับตัวเป็นก้อนประมาณนี้นะคะจากนั้นเราจะพักไว้15 นาทีเพื่อให้เขาขึ้นฟูค่ะพอครบ15 นาทีเราจะนำโดที่ได้มานวดต่อค่ะกดลงไปเพื่อไล่อากาศนะคะจากนั้นใส่เนยลงไปค่ะจะใช้เป็นเนยสดรสจืดนะคะเป็นเนยนิ่มที่มีอุณหภูมิห้องค่ะจากนั้นนวดโดและเนยให้เข้ากันค่ะนวดจนเนยเข้ากันดีกับเนื้อโดนะคะต่อไปเราจะนำโดนี้ไปนวดในเครื่องตีนะคะเพื่อนๆจะนวดด้วยมือก็ได้ค่ะแต่ถ้ามีเครื่องก็จะใช้เครื่องก็จะสะดวกกว่าค่ะใช้หัวตีตะขอแบบนี้นะคะเปิดสปีดความเร็วปานกลางค่ะนวดโดด้วยความเร็วปานกลางจนกระทั่งโดมีความเนียนนุ่มและไม่ติดโถค่ะจะใช้เวลา10 นาทีนะคะถ้าเพื่อนๆนวดด้วยมือก็อาจจะใช้เวลามากกว่านี้ค่ะตีจนกระทั่งโดเนียนนุ่มดีแล้วนะคะก็จะนำโดออกมาคลึงเป็นก้อนกลมแล้วก็พักไว้ในภาชนะค่ะคลึงเป็นก้อนกลมแบบนี้นะคะแล้วก็พักไว้ในภาชนะค่ะพักโดไว้ให้ขึ้นฟูประมาณ2 เท่านะคะโดยใช้พลาสติกแรปปิดหรือใช้ผ้าคลุมหรือใช้ฝาปิดก็ได้ค่ะใช้เวลา 60-90 นาทีนะคะหลังจากพักไว้ 60-90 นาทีนะคะโดของเราก็จะขึ้นฟูเป็น2 เท่าแบบนี้ค่ะจากนั้นเราจะนำโดที่ได้นำไปตัดแบ่งค่ะกดเพื่อไล่อากาศค่ะจากนั้นก็นำออกไปวางในแผ่นรองนวดค่ะเพื่อที่จะตัดแบ่งก่อนนำโดมาวางเราก็จะโรยแป้งก่อนนะคะเพื่อป้องกันโดติดกับแผ่นรองนวดค่ะจากนั้นให้เรารีดโดให้แบนค่ะใครจะรีดเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมหรือว่าวงกลมแบบที่แจ็คทำก็ได้ค่ะรีดให้โดแบนแล้วก็มีความสูงเสมอกันนะคะให้สูงไม่เกิน1 เซนค่ะหลังจากรีดโดจนเนียนดีแล้วนะคะเราก็จะมาตัดแบ่งค่ะจะใช้ที่ตัดคุกกี้นะคะขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง3 นิ้วค่ะตัดแป้งตามภาพเลยนะคะก่อนตัดให้นำที่ตัดคุกกี้ไปคลุกกับแป้งก่อนนะคะเพื่อป้องกันโดติดกับที่ตัดค่ะจากนั้นให้เราเจาะรูตรงกลางค่ะก่อนเจาะรูก็นำหัวบีบไปคลุกกับแป้งก่อนนะคะพอทำครบเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำแต่ละชิ้นไปพักไว้ในถาดค่ะพักโดไว้ในถาดโดยใช้พลาสติกคลุมไว้นะคะเราจะพักไว้20 นาทีก่อนที่จะนำไปทอดค่ะโดที่เหลือเราไม่ทิ้งนะคะเราจะนำมาตัดแบ่งได้อีกค่ะแบ่งได้อีก6 ชิ้นนะคะชิ้นละ48 กรัมค่ะค
ขึ้นรูปตามคลิปเลยนะคะปั้นเป็นก้อนกลมทีละลูกนะคะจากนั้นพอทำครบเสร็จแล้วเราก็จะนำแต่ละรูปมากดให้แบนค่ะแล้วก็เจาะรูขณะที่ทำจะก็จะปิดพลาสติกไว้นะคะเพื่อป้องกันไม่ให้โดแห้งค่ะรีดให้แบนเป็นวงกลมแบบนี้นะคะนำไปวางเรียงกันไว้ค่ะแล้วก็นำแต่ละชิ้นมาเจาะรูแบบนี้ค่ะพอทำครบเสร็จแล้วเราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ20 นาทีเหมือนกันก่อนที่จะนำไปทอดค่ะพอครบ20 นาทีโดชุดแรกที่เราพักไว้นะคะก็จะขึ้นฟูประมาณ1 เท่าค่ะจากนั้นไปเตรียมเปิดเตาค่ะเปิดเตาด้วยไฟอ่อนนะคะไฟอ่อนค่อนไปทางกลางอย่าให้น้ำมันร้อนมากเกินไปนะคะไม่งั้นสีจะเข้มเกินไปค่ะจากนั้นก็นำโดลงไปทอดได้เลยค่ะจะใช้เวลาทอดไม่นานนะคะประมาณ 3-4 นาทีค่ะน้ำมันจะใช้เป็นน้ำมันพืชนะคะเพื่อนๆจะใช้เป็นน้ำมันคาโนล่าหรือว่าน้ำมันรำข้าวก็ได้ค่ะพอสุกแล้วนะคะเราก็จะนำโดนัทแต่ละชิ้นขึ้นมาแล้วก็พักให้เสด็จน้ำมันค่ะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งหมดค่ะวันนี้ก็จะได้ทั้งหมด14 ชิ้นค่ะจากนั้นก็พักโดนัทไว้ให้เย็นก่อนนะคะก่อนที่จะนำไปโรยน้ำตาลไม่งั้นน้ำตาลจะละลายค่ะเสร็จแล้วนะคะสำหรับโดนัทน้ำตาลของเราทำง่ายมากๆเลยค่ะไม่ยากเลยใช่ไหมคะเนื้อโดนัทมีความนุ่มฟูรสชาติหวานน้อยอร่อยถูกใจมากๆค่ะโดนัทสูตรนี้จะทำทานเองจะทำแจกหรือว่าจะทำเป็นอาชีพเพื่อสร้างรายได้ก็สามารถทำได้ง่ายๆนะคะหากใครชอบทานโดนัทก็ลองทำโดนัทสูตรนี้นะคะรับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ